ใครจะทนเก็บเศษทรายแมวได้ทั้งวี่ทั้งวัน วันหนึ่งเนี่ยไม่รู้เข้าห้องน้ำตั้งกี่สิบรอบทาสแมวสายขี้เกียจแบบเราเนี่ยก็ต้องมีตัวช่วยต้องใช้แผ่นดักทรายแมวอยู่แล้วค่ะและรุ่นนี้บอกเลยว่าใช้ดีจริงเพราะทรายแมวเนี่ยมันจะไปกองรวมกันอยู่ข้างล่างนานๆทีเราค่อยเอาออกมาเททรายกลับเข้ากระบะเหมือนเดิมเทง่ายทรายไม่กระเด็นกระจุยกระจายเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องมาคอยเก็บกวาดเศษทรายให้เสียเวลาใครยังไม่เจอแผ่นดักทรายแมวดีๆแนะนำกดตะกร้าอันนี้ไปใช้เลย